สวัสดีครับ resinsj นะครับผมวันนี้อยู่ในช่วงนิ้ง DIY อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีงานซ่อมขำๆอีกแล้วสังเกตนะครับสเกิร์ตหน้าเนี่ยนะพอดีสาวๆก็เอาไปชนมาขึ้นคงจะเปิดขึ้นบาทนะครับแล้วแต่นะครับคราวนี้ครั้งจะไปเสียตังค์ซื้อใหม่คงจะหลายตังค์นะครับผมเดี๋ยวมาตามกันนะครับผมว่าเราจะซ่อมออกมาเป็นยังไงครับก่อนที่เราจะซ่อมด้านหลังเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องจัดชิ้นส่วนของงานเนี่ยให้เขาได้แผลเดิมให้ได้ระดับแนวเดิมก่อนนะฮะเอาให้เนียนที่สุดเท่าที่เราทำได้เอาเทปอะไรก็ได้ฮะเทปกาวติดให้เขาแนบเสมอกันนะครับพอแห้งแล้วนะครับเราก็มาลอกเทปกาวออกกันเราเลอะๆเดี๋ยวเราขัดออกได้ไม่เป็นไรเห็นไหมดูแผลสิแผลก็แนบสนิทดีเนาะเห็นไหมเดี๋ยวเจอยาขัดของเราอีกนิดนึงเนียนนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมแข็งแรงเลยนะครับผมแข็งแรงเหมือนไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับอาจจะเหลือรอยแผลเส้นเล็กๆนะครับไอ้นี่ก็สุดวิสัยเราอะนะครับถ้าอยากจะเหลือที่ผมก็ไปเอาที่เล็กไปทำสีใหม่ไปเก็บโป๊กนิดหน่อยแล้วพ่นสีแต่ผมว่าถ้าไม่คิดอะไรมากเดี๋ยวคุณผู้หญิงก็เอาไปชนอีกนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันดูดีใช้งานได้นะครับผมอย่าลืมNing DIY ซ่อมได้ทุกอย่างราคาไม่กี่ตังค์นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม